ああ、そうですか。ตัวเล็กกว่า1,200,000แล้วตัวใหญ่ กว่า100,000ทำไมอ่ะ ตัวเล็กสวัสดีค่ะ ตากาครับ เอจังค่ะ โอมิยาเกะญี่ปุ่นให้ วันนี้นะคะวันที่เท่าไหร่นะ 27 พฤศจิกายนนะคะ ครับ 2019 นะคะ ครับ เป็นวันแรกเลยนะคะ ที่เอได้รับข่าวดี อืม คือเอาอย่างนี้เออยากจะทำเป็นซีรีส์สุนัขของเราสองคนตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ โอ้ เพราะว่าวันนี้เราได้รับข่าวดีจากฟาร์มคุณลุงเนาะท่าเนาะ ใช่ครับ สามารถมาเลือกชิบะได้แล้ว ดูได้แล้วทุกคนใช่จริงด้วย คุณลุงบอกว่า ตอนนี้มีตัวเมีย2ตัวนะ ให้เอกับทากะมาเลือกได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอกับทากะนะคะได้เข้าไปดูนัดตัวจังเรียบร้อยแล้วเนอะทากะ เอ๊ะจังคุณลุงให้ดูพ่อแม่ด้วย ใช่ค่ะ ดีไหม ถ้ายังไงนะคะ ใครอยากรู้ว่าตกลงเอเลือกนัดตัวจังตัวไหน ตามไปดูวิดีโอต่อไปเลยค่ะ โอเคครับสตาร์ทこれがな、はいメスや。ああそうですあ分からへん、同じや。同じ日に生まれてるのか同じに生まれておるやつやで。でな、この犬はちょっと小さい。ああそうですよね小さいで、これはまあ普通や。で、ああこれ10万。はいこれはちょっと12万。ああで、今は聞いてんやけど、見た人のあれさかいな。ああはい今やったらどっちでも寄れるわ。ああそうですかで、これや言うたら、はいこの犬をはい残しておくし。ああそうですかตัวเล็กกว่า1,200,000แล้ว ตั ตัว ว ให ให ญ่ ญ่ กว่า100,000ทำไมอ่ะ ตัวเล็กแพง ล้อ อ๋อ で、そうですよね2匹がどっちがどう違うって言えないですよねどっちがどっちがまあそんなに変わらへん大きさだけやろな不安が งั้นเอาตัว100,000ก็ได้ไหมโอ้ยพุงเรียโตอันไหนไหน これメスはいこれが地上メス โอ้ลุงโอ้ ปุ้ยตัวปุ้ย เนาะตัวนู้นไหม まああんま変わらんな変わらないですよねで大きさもむちゃくちゃには変わらへんああそうですよねใหญ่กว่า ちょっと違う อ๋อ だงั้นเอาตัวนู้นไหมสีน้ำตาลนั่นไหม 何อันนู้นอ่ะอันใหญ่กว่าเล็กกว่าไหน ใหญ่กว่าไหม ใหญ่กว่า อันใหญ่กว่าไหม นี่ผู้ชายใช่ไหม เออ けいや宮川藩ってそうある名前とちゃうさかいな、まあそうですよね俺そんなもんあの人ある人思ってたら違うたんやああ電話ではでその人はメスの小さいやつであ松内で言うたはったは聞いてんの3月頃聞いてんねんその人ああそうですかもっと早い早いですなかなかじゃあ生まれแม่น่ารักอ่ะอันนี้โอกาสั่งวะดูดิおばあちゃんはおとなしいあ賢いよこいつあ賢いですか แม่กี่ปีแล้วทักอ่ะ 何歳ですかこれ今4歳ぐらいちゃうかいなあー飼育はわからん เนาะโอ้วัยรุ่นวัยรุ่น 5歳やうんええ時やああ本当ですねでお父ちゃんは3歳なんとならんからお父ちゃんの方が若いわこれ แม่ดูใจดี 外にいますแต่ว่า 外におるああそうですオス見に行こうかはい ให้ まあメスはこんなんでなはいあそうですまあまた考えてもらってええ โอ้สวัสดีはいはい ไปหาพ่อ お父ちゃんは小さいなああもうね อ้าวเหรอ あそうですพ่อ อันนี้เหรอ อุ้ยพ่อหล่อมากเลยนะคะ 奥はこれああ大きいこれを取ったよああそうですねพ่อเล็กนะ เล็กเหรอไม่เล็กนะ ไม่เล็กกว่า อ้าวเหรอ พ่อ คุณพ่อ สวัสดีค่ะจับได้เหรอทักอ่ะ
はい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 大丈夫大丈夫大丈夫よเห็นโอ้すごいน่ารักนะน่ารักเชียวあめっちゃ泣くからあね本当にはいはいはいน่ารักนะでだからこんなんから言うたら絶対さ余裕はんと足も飼い方もあるしなやっぱオスの方が力強いんですねまあオスのは力強いこれだとこれはメスぐらいしかやらへんこっちぐらい座れ座れอ๋อน่ารักพ่อหล่อเชียว 男前でこれですよねローハンサムหล่อใช่ใช่かっこいいจังหน้าหล่อท่ากายน่าชอบ ชอบใช่ไหมเอาอันนี้เอาตัวนี้แหละลูกของตัวนี้เนาะ เอาอันไหนเล็กใหญ่ ใหญ่ไหม10,120,000นะท่ากะ มัน こっちにผู้ชายทั้งหมดตัวผู้ทั้งหมด อ้าวเหรอเมื่อกี้เห็น オスやったらこれでよかったんやけどあまあメスもおるからはいถ้าตัวผู้อันนั้นก็ได้ อ๋อ ตัวเมียครับ อ๋อ でここのオスはい100,000ตัวผู้ อ๋อแต่เมื่อกี้แม่น่ารักนะอันนี้แม่แの赤ちゃん来てきてるからおめいめい向こうのはちょっと大ぶりのメスやけどあ確かにでかけたおとったんは一緒やあ一緒ですอ๋อพ่อเหมือนกันแต่ว่าพ่อหล่อมากเลยนะ ねพ่อคักตัวยี่จังว่าตื่นแล้วตื่นแล้วเอาผู้หญิงกันเนาะそうですねメスでメスではいどっちかメスがどっちがはい寄ってくれはったらはいどうしようかなまたよう相談してはいどっちがいいって返事してくれたらいいはいまた明日明後日もう一回来ますピーラーにまだあそうやなたまに止まってんなこの車そうなんですよ結構来てますあそうかちょくちょくはい見に来てますちょこちょこ見に来てくださはいいそしたらまた明日明後日もう一回来ますはいはいありがとうございますそれはお待ちくださいありがとうございますมาใหม่เหรอทักอะคิดก่อนเหรอ本論僕は分202คิดนุ่งวันทรงวันว่าเอาตัวเล็กว่าใหญ่กว่าดูก่อนครับผมคิดดีๆก่อนเขาบอกกับเราได้ก็เลยถ้ากับบอกว่าปุ่นนี้หรือว่ามารุนี้มาอีกแล้วก็ทบครับอ๋อโอเคแต่ว่าดูหน้าเล่นเก่งกว่าดูไม่รู้ยังเล็กจิ๋วก็เลยแค่เราด้วยแล้วเมื่อไหร่ประมาณไหนถึงมาเอาได้อ่ะอีก2 อาทิตย์ครับผมเหรอว้าวไปแต่ตอนนี้อยากจะให้ดูวิวด้วยเนาะทักคะเนาะนัตโตจังอะไรคะตอนนี้สวยมากทักอะใบไม้แดงที่นี่ไม่คนเยอะเหมือนอาราเชียมาเลยทักใช่คงไม่เท่าไหร่สวยมากถ้ากับเป็นสุนัขเบานี้ดูนะอะไรคะด้วยเป็นนะโอ้เสียงเฮลิคอปเตอร์อ้าวจริงด้วยใช่อาราเชียมาคนเต็มนะเต็มดูบางนี้ก็ได้ทำบางนี้ก็ได้แต่เขาไม่ให้จับต้นไม้อันนั้นคงวัดเป็นยังไงบ้างคะทุกคนได้ดูวิดีโอแล้วใช่ไหมคะว่านัตโตจังยังเล็กมากเลยเนาะทักกะเนาะเล็กจังเล็กแบบสมอลมากเลยตอนนี้นะคะนัตโตจังแค่อายุ20 วันแค่นั้นเองเนาะ21วันนี้21รู้ป่ะแต่ว่าตอนนี้ปัญหาเอกับทากะว่าคือจะเลี้ยงตัวไหนดีอะทากะตัวเล็กกว่าตัวใหญ่กว่าทุกคนเห็นใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวทากะลองเล่าอีกทีนึงคุณลุงบอกว่าตัวใหญ่100,000ตัวเล็ก120,000ก็คือจะแพงกว่ากันประมาณ 6-7,000 บาทเนาะทากะเนาะแม่เขา
แม่ตัวของนัตโตะเนี่ยนะเป็นแม่ที่ใจดีมากนิสัยใจดีเนาะทากะเนาะ ใช่ ไม่เห่าไม่กัดไม่ดุ ไม่โมโห ไม่โมโหเป็นหมาใจเย็นใจดี ครับ ส่วนคุณพ่อก็หน้าตาหล่อระดับพระเอกเลยอะทากะ โลมากเป็นโมเดลปะโมเดลปะ เห็นใช่ไหมคะ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม คือพ่อแบบหล่อมากเลยทากะเนาะก็เลยคิดว่ายังไงก็จะเอารอบนี้เลยเนาะรอบของคุณพ่อคุณแม่นัตโตะตัวนี้แหละเนาะตอนนี้เรา2คนก็ยังเลือกไม่ได้นะขอใช้เวลาอีกวัน2วันเนาะทากะเนาะขอกลับไปนอนคิดใจเย็นๆแล้วก็ดูวิดีโอว่าซ้ำแล้วซ้ำอีกดีกว่าว่าจะตัวไหนดีเนาะแต่ก็มีช้อยในใจแล้วนะทากะเนาะ ตัวใหญ่ มีตัวเลือกแล้วในใจ ก็เลยเดี๋ยววันมะรืนนี้นะกับทากะอาจจะแวะไปบอกคุณลุงเนาะว่าตกลงเราเอาตัวไหนแต่ถ้ารู้สึกว่ามะรืนนี้อาจจะมีธุระถ้าไปไม่ได้ก็จะรีบโทรไปเลยอะว่าเอาตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะโอเคค่ะถ้ายังไงนะวันนี้ก็เป็นวันดีของกับทากะ2คนเราอีกเรื่องหนึ่งเนาะที่ในปีนี้เรามีความสุขมากๆเลยถึงแม้ว่าปีนี้นะคะกับทากะจะทำเด็กหลอดแก้วหรือว่า IVF 3 ครั้งไม่ประสบความสำเร็จเลยเนาะทากะเนาะปีนี้กับทากะได้พยายามเรื่องลูกมาทั้งหมด3 ครั้งไม่ได้แต่ว่าในที่สุดนะลูกเราก็มาทากะแต่ว่าลูกเราเป็นอะไรคะสุนัข เอาลูกหมามาเลี้ยงก่อนเราก็เรียกว่าลูกหมาใช่ไหมฉะนั้นก็กับทากะในปีนี้ก็คงจะมีความสุขกับเรื่องนี้ไปก่อนอะไรเงี้ยปีนี้แล้วเดี๋ยวเรื่องลูกว่ากันใหม่นะสำหรับฟุตบอลปีหน้ากับทากะถ้าชนาทิพย์หรือว่าธีรทรหรือนักกีฬาไทยใครที่ยังอยู่ในเจลีกนะคะถ้ามีโอกาสกับทากะไม่พลาดที่จะตามไปเชียร์ที่เจลีกแน่นอนนะคะถ้ายังไงใครชอบฟุตบอลก็อย่าลืมพึ่งทิ้งกันไปนะก็ยังติดตามข่าวสารให้อยู่นะคะมาชิบะหน้ายิ้ม EP 1นะคะถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้โอมิยาเกะญี่ปุ่นด้วยครับให้ใครบ้างโอมิยาเกะญี่ปุ่นมีใครบ้างทากะจังนัตโตะจังงั้นพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีค่ะ